านเขาอยู่ก็ครับทางนี้ไปน้ำตกของท่ามไหมครับครับก็คุณก็อยู่ที่ระดับ20%เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันได้แค่ไหนยังไงผมว่าได้ฟิลเมื่อกี้รู้สึกกิ่งไม้ลงวันนี้ก็เป็นอีก1 วันนะครับ1 วันหยุดของกระป๋อม วันหยุดวันเดียวเนี่ยก็มาประมาณยังไงดีก็เซ็งเล็กน้อยถึงปานกลาง ไม่ได้เกี่ยวนะแต่ถ้าวันไหนผมหยุดวันเดียวผมก็ไม่ได้ไปผมอยากไปแคมปิ้งนะแต่ว่าถ้าหยุดวันเดียวนี้ไม่ได้แคมป์ครับก็แค่ว่าหาสถานที่เรียกอะไรดีไปเที่ยวหาที่ท่องเที่ยวหาที่ไปหาอีกแล้วล่ะหานะครับหาแล้วก็หาพื้นที่สำหรับการท่องเที่ยวนะครับตามแนวทางของผมแหละพื้นที่ท่องเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวแล้วอะไรที่ผมไม่เคยไปประมาณที่ผมไม่เคยไปแล้วก็บุกเบิกพื้นที่ท่องเที่ยวใหม่ๆที่ผมอยากไปโดยมากผมก็จะเข้าป่านะเป็นคนที่อยู่ในเมืองแล้วจะเข้าป่าคนที่อยู่ในป่าก็จะออกเมืองประมาณนี้แล้วป่ะใช่ไหมแต่ผมก็พยายามหาที่ท่องเที่ยวที่เป็นธรรมชาตินะธรรมชาติสาธารณะและธรรมชาติไปเรื่อยๆคือที่ส่วนมากที่จะไปก็คือที่ไม่เคยไปนะครับที่ไม่เคยไปแล้วก็อยากไปเห็นกับตาว่ามันเป็นอย่างไรนะครับที่ไม่เคยไปแล้วก็ไปเห็นกับตาว่ามันเป็นอย่างไรประมาณอย่างนั้นเพราะเหมือนกับว่าเราชอบสรรหาครับเหมือนที่ผมบอกนะก็ผมออกไปสรรหาที่ท่องเที่ยวตลอดเลยคราวนี้ไปเรื่อยๆตามกำลังตามงบตามทุนงบน้อยก็ไปน้อยงบมากก็ไปมากไปไกลหน่อยเอาง่ายๆตอนนี้ก็หาที่ใกล้ๆบ้านแล้วกันตอนนี้ก็คือเหมือนกับว่าหาที่ท่องเที่ยวตอนนี้ไม่ใช่น้ำตกผมไม่ใช่มาน้ำตกรามันนะครับเพราะว่าน้ำตกรามันผมมาแล้วเหลือแต่ว่าเวลามาปิกนิกอะไรก็มาดูอีกทีเพราะหลักๆผมต้องการไปเห็นกับตาตัวเองว่าที่ผมไปสามารถที่จะพักได้ไหมหมายว่าพักคือผมไปกางเต็นท์จอดรถนอนได้ไหมมีความปลอดภัยแค่ไหนอะไรประมาณนั้นนะครับมันสามารถที่จะแคมปิ้งจอดรถนอนเที่ยวนะครับการเที่ยวไปกลับไม่มีปัญหาแต่ว่าเรื่องของการอะไรล่ะไปจอดรถตั้งเต็นท์นอนเนี่ยนั่นแหละปัญหาใหญ่นะครับปัญหาใหญ่ตรงนั้นจอดรถตั้งเต็นท์นอนเราต้องเบื้องต้นเหมือนกับว่าหลายๆครั้งผมชอบเข้าไปโดยที่ไม่ได้มีเป้าหมายว่าไปที่นี่แต่ไม่ได้รู้ว่าต้องเฮ้ยมันนอนได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะผมจะชอบทำอย่างนั้นอยู่บ่อยๆตอนนี้ก็ยังทำอยู่แต่ว่าถ้าวันไหนเนี่ยมีเวลาวันเดียวเนี่ยผมก็จะมาเซอร์เวย์นะครับเซอร์เวย์หาพื้นที่เบื้องต้นคือไปดูสถานที่ครับไปดูสถานที่นะครับเซอร์เวย์ดูสถานที่ว่ามันสามารถไปได้ไหมเข้าได้ไหมพักผ่อนนอนจริงได้ไหมประมาณอย่างนั้นตอนนี้ก็เซิร์ชดูก็เจอน้ำตกรู้สึกจะเป็นน้ำตกคลองถ้ำนะมันไม่ได้ดังแล้วเป็นน้ำตกของแนวชาวบ้านทางนะฮะเพราะว่าพอมี3 แยกตรงนี้มี3 แยกร้านค้าของพี่เขานะครับพี่เขาอยู่มาจากสะพานนะจากสะพานตรงมาเลยครับตรงมันจะมามันเป็น3 แยกนะเลี้ยวขวาใช่ไหมแล้วก็ทางกลงนะครับให้เข้ามาทางกลงนะครับจากสะพานที่กลงมาเมื่อกี้นะครับตรงมาตรงนี้เนี่ยเข้าทางกลงเนี่ยผมจอดรถจะมีร้านค้านะครับร้านของชำของพี่เขาอยู่นะครับผมถามพี่เขาได้นะพี่เขาให้คำแนะนำที่นี่ก็จะมีของขายอยู่หลายอย่างนะของชำปลาอาหารแห้งแล้วก็มีพวกอาหารสดบางอย่างด้วยนะครับเขาขายอยู่นะครับแวะซื้อได้เห็นไหม
เวลาเข้ามาพื้นที่เนี่ยเราอุดหนุนเขาเรียกอะไรอ่ะอุดหนุนสินค้าชุมชนนะสินค้าชุมชนเนี่ยเมื่อกี้ผมถามเผื่อมีถั่วงอกเพราะถั่วงอกเขาไม่สวยแล้วพี่เขาบอกว่าเขาขายไม่ได้ก็เอาไข่เดี๋ยวผมไปต้มไข่กับชาชูนะครับชาชูที่ซื้อมานะครับตอนนี้เราเอามาผมใส่ตู้เย็นไว้เรียบร้อยเห็นไหมมีประโยชน์ครับตู้เย็นที่เราใช้อยู่เนี่ยนะตอนนี้ใส่ไข่ไข่กับอะไรชาชูราเมงของผมนะใส่ตู้เย็นเรียบร้อยเดี๋ยวเข้าไปพี่เขาบอกว่ามันเป็นธรรมชาติสวยๆนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้วยตาว่าจะเป็นยังไงนะครับเนี่ยเดี๋ยวกลงไปข้างในเพราะว่าเป็นเหมือนเอาฝายนะฝายเราไปดูว่าเป็นยังไงอากาศดีฮะตอนนี้อากาศดีเดี๋ยวเข้าไปเรื่อยๆไปชมกันไปดูกันข้างในเลยเป็นอีกจุดหนึ่งนะสายที่ชอบดิบๆฟินๆนะครับเนี่ยเข้ามาถ้าเข้ามาจากปากทางนี้ก็คือกลงเข้ามาเลยไม่เลี้ยวไหนนะครับกลองตัวนี้นะตอนนี้คือยังไม่เลี้ยวไหนของกลองเข้าไปเรื่อยๆพี่เขาบอกว่านะพี่ชาวบ้านที่เขาบอกว่ากลองเข้าไปเรื่อยๆนะครับทางกลองหมายความว่าไม่ได้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาที่เป็นทางแยกนะกลองหมายความว่าจะมีทางโค้งก็ต้องเลี้ยวโค้งนะครับท่านอย่างเงี้ยไม่ได้กลองเข้าป่าไปนะครับแต่ทางแยกเห็นไม่ต้องแยกซ้ายแยกขวานะครับจากทางใหญ่เราเข้าไปเรื่อยๆนะครับเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยตอนนี้ผมก็เข้าไปบรรยากาศอย่างเงี้ยผมชอบนะครับบรรยากาศชอบเลยเข้าหมู่บ้านของชนบทบ้านเรานะครับสื่อสารกันรู้เรื่องถามชาวบ้านนะครับก็ฟินนะครับได้บรรยากาศตรงนี้มีบ้านสวนถุงแป้งด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นยังไงไม่ทันถ่ายเห็นแวบๆคือผมส่วนมากก็จะดิบงาน งานดิบหมายถึงเห็นปุ๊บถ่ายปั๊บเห็นปุ๊บถ่ายปั๊บประมาณอย่างเงี้ยมันเลยค่อนข้างจะหันกันปุ๊บปั๊บไปหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยทางเข้าสบายชิวๆนะทางเข้าหมู่บ้านกับช้าๆเรื่อยๆเอื่อยๆเข้าไปเรื่อยๆมีร้านค้าเห็นไหมร้านค้ามีด้วยนี่ไงคลองถ้ำว้าวสรุปมาถึงตรงนี้เนี่ยมีป้ายอยู่เห็นไหมครับป้ายน้ำตกคลองถ้ำอยู่แล้วก็มีร้านค้าผมก็เลี้ยวซ้ายนะน้ำตกคลองถ้ำเข้าไปอีกประมาณ7 กิโลโอเคตรงนี้มีร้านโอ้นี่ไงมันเป็นฝายจริงด้วยเป็นฝายน้ำเป็นฝายน้ำตกน่าอยู่ข้างบนเจ๋งมากเลยผมขอจอดใต้ต้นไม้แป๊บนึงนะเห็นอะไรก็อยากถ่ายเพราะว่ามันฟิน จริงครับการเข้าพื้นที่ครั้งแรกเราจะรู้สึกเหมือนอะไรตื่นเต้นนะสำหรับผมนะใครหลายคนผมไม่รู้นะเป็นไงแต่ผมการเข้าพื้นที่ครั้งแรกผมตื่นเต้นที่จะเจอพื้นที่สาธารณะที่ฟินถ้าถามผมเนี่ยถ้าคุณมีอุปกรณ์พร้อมและคุณไม่กลัวเรื่องสิ่งต่างๆนะนี่พื้นที่สาธารณะนะเป็นอะไรฝ่ายของราชการอยู่แล้วนะครับเนี่ยเข้ามาขอพื้นที่แค่ตรงนี้นะโอ้ลมพัดโคตรสบายเลยท่านแล้วคุณมีอะไรคุณรู้ไหมตรงเนี้ยถ้าผมให้ดูเหมือนกับว่ามันมีต้นไม้นะครับต้นไม้นี่2 ต้นอะไรไม่รู้ นะครับอย่าไปเรียกว่าต้นอะไรแต่รู้สึกว่าเป็นต้นไม้ที่เจียมแจ๋วล่มนะครับตรงนี้ล่มนี่ล่มไม้ล่มเลยแหละแล้วก็สบายแค่ตรงนี้นะครับแค่ขวายเนี่ยเอาจริงมาขอจอดพื้นที่และกางเต็นท์นะเพื่อนแค่ขวายตรงนี้มาจอดขอพื้นที่และกางเต็นท์ผมว่าโอ้โหโคตรได้ฟิลแล้วนะโคตรได้ฟิลแล้วรู้ไหมทำไมนี่ผมก็มาเรื่อยๆนะครับผมก็ต้องหาพื้นที่นะฮะนี่ผมยังไม่ถึงตัวของน้ำตกเลยนะอันนี้เป็นฝายน้ำนะครับฝายน้ำล้นของเขาได้ฟรีบรรยากาศครับน้ำเขากักไว้เพื่อใช้ชนทานมีนกนะครับมีนกเห็นไหม
สามารถทำกินได้นะครับท่านสวยครับสวยฝายต่างๆเนี่ยได้ฟิลครับได้ฟิลครับได้ฟิลข้างในนี้มีรถทุกดิน ผมว่าช่วงเช้าๆเนี่ยอากาศน่าจะผุดๆอยู่นะอากาศผุดๆดีอยู่เลยล่ะนะจอดเบี่ยงซ้ายนะท่านจอดเบี่ยงซ้ายเนี่ยครับแล้วก็เอาท้ายเข้าลายต้นไม้เนี่ยกางเต็นท์นอนผมกล้านะเพราะผมไม่ได้กลัวเรื่องของเพราะเราไม่ได้มาร้ายในความรู้สึกนะแต่เราระวังตัวนะแต่ว่าผมกล้านะเพราะว่าผมได้ฟิลนะนี่มานอนเนี่ยผมมาทำแคมปิ้งตรงนี้เนี่ยที่ลานที่คุณเห็นเนี่ยแล้วกางเต็นท์นอนนะมาขอเจ้าของพื้นที่เขานะครับดูแลตัวเองผมว่าผ่านนะครับวันนี้มีการทำอะไรต่างๆถนนหลายสายนะผมไม่รู้สายไหนมั่งนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยถ่ายเห็นบรรยากาศอยู่นี่รอบๆเลยโอ้โหอากาศดีครับนี่ช่วงเที่ยงนะเราเที่ยวอากาศดีมากฟินด้วยต้นไม้ออกดอกออกใบเขาเรียกอะไรวะผมไม่อยากมีความรู้สึกตื่นเต้นอะดรีนาลีนหลั่งอย่างดีอ่ะจริงเมื่อเห็นสถานที่ที่เป็นสถานที่ธรรมชาติแล้วรู้สึกฟินนะครับหลายคนว่ามันเป็นบ้านผมนี่หว่าวะไม่มีอะไรน่าสนใจคนเมืองชอบเข้าป่าผมว่านะคนที่อยู่ป่าอยากออกมานอกเมืองนะครับบริเวณตรงนี้ถ้าจริงๆก็คือลานตรงนั้นเราสามารถจอดแล้วก็แคมป์ได้แล้วก็มานั่งตกปลาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมว่านะน่าจะเป็นมาจากน้ำตกนะถ้าผมคาดแล้วก็ไปชิวๆเรื่อยๆนะถ้าเราดูวางป้ายคือ7 กิโลก็พอสมควรอยู่นะผมว่ามันได้ยิ่งช่วงเช้าเนี่ยผมว่าโอ้โหนะครับโอ้ฟิลน่าหาปลานะครับนี่เป็นฝายน้ำไปประมาณข้างทางเลาะไปเรื่อยๆบึงใหญ่นะวันนี้ก็พายเรือโอ้นี่เดี๋ยวมาเลี้ยวตรงนี้ออกนี่ละเป็นคลองไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆเข้าทางอีลุกคลุกคลักนะครับท่านของจริงมันต้องอีลุกคลุกคลักทางไม่ได้ลำบากนะได้เป็นทางดินเฮ้ยแล้วทางไหนอ่ะผมต้องเดินทางหลักก่อนนะเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นทางอะไรของเขาไปทางหลักก่อนทางหลักก็คือต้องเป็นทางที่มีสายไฟถ้าเราตีง่ายๆทางหลักก็ทางที่มีสายไฟเขาบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศน้ำตกคลองถ้ำนี่ลงทางนี้ใช่ลงทางนี้ครับนี่ผมเห็นป้ายแล้ว แหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะครับน้ำตกคลองถ้ำเมื่อมาถึงตรงนี้ให้สังเกตจุดหลักๆนะครับขับขึ้นมาเรื่อยตามเสาไฟใช่ไหมที่ผมเห็นนะผมเลยแล้วนะเนี่ยเลยปากทางเข้า ไม่ใช่เลยอะไรมันจะมาเข้าทางสวนยางฟิวมาเลยครับท่านนี่มาถึงตรงนี้จะเห็นป้ายองค์การบริหารส่วนตำบลป่ากอนะครับเป็นโครงการแผงติดตั้งเสาร์อาทิตย์ตรงนี้มันจะมีแผงของโซลาร์เซลล์ตรงนี้กลางคืนตรงนี้ไม่น่าจะมีไฟแต่ถ้ามีไฟหลอดนี้อยู่เนี่ยท่านหมายความว่าซ้ายมือจะมีทางลงอยู่นี่แล้วมีป้ายน่าเป็นป้ายเก่านะเชียงนิเวศน้ำตกคลองถ้ำนะครับทางตรงนี้ก็ยังเป็นทางที่เป็นเนินตรงนี้เป็นทางเขาเรียกอะไรเขาทำดีหน่อยนะครับประมาณสวนยางแล้วก็มีบ้านคนตรงนี้ตรงเนินเขาก็ลาดยางนะครับขับช้าๆด้วยความระมัดระวังมีบ้านเขาอยู่ก็ครับทางนี้ไปน้ำตกของถ้ำไหมครับครับก็คุณครับก็ก็ถามชาวบ้านตรงนี้มีงัวโอ้เขาเลี้ยงงัวอยู่แล้วก็มีไอ้ตุบตรงนี้มีงัวตุบต้อยน้อยนะครับเนี่ยครับตรงนี้ทางลงก็เหมือนผมนั่นแหละลงมาเรื่อยๆนะครับเป็นทางเข้าแบบชิวๆนะก็ยังมีสายไฟนะฮะสายไฟของ
เข้าหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านนะฮะก็ยังเป็นหมู่บ้านของชาวบ้านอยู่นะครับแล้วก็ตรงไปนะครับถ้าดูตามทางคือต้องตรงไปนะครับตรงไปเรื่อยๆเนี่ยบ้านขวามือก็มีบ้านของพี่เขาอยู่มันน่าจะไปกองไปทางนี้แหละหรือเปล่าเพราะว่ามีเสาไฟอยู่นะเข้าสวนปาล์มเอาง่ายเข้าสวนปาล์มผ่านเหมือนผ่านสวนของเขาฮะเนี่ย อยู่ในสวนปาล์มผ่านสวนปาล์มเข้าไปใช่ครับที่ผ่านสวนปาล์มเข้าไปมีงัวนะชาวบ้านเขาเลี้ยงงัวเลยข้อกงัวใหญ่ๆนะครับเอาเห็นเส้นทางนะได้กลิ่นด้วย ขี้งัวได้กลิ่นเลยแล้วก็มาทางสวนปาล์มนะครับทางรถยนต์เข้าได้อยู่นะครับทางรถยนต์เข้าได้อยู่แต่ที่เห็นคือมอเตอร์ไซค์เขาเข้ามาแล้วก็มานอนเต้นอะไรต่างๆนะแต่เราเนี่ยพารถยนต์เข้ามาเดี๋ยวไปดูว่าถึงไหนกันมาถึงตรงนี้แล้วล่ะนี่รู้สึกว่าตรงนี้แหละที่เขาบอกว่ามันเบี่ยงลงซ้ายนะถ้าจะไม่ผิดนะมันไปต่อไม่ได้สำหรับรถยนต์ต้องเบี่ยงซ้ายลงตามเห็นไหมตรงนี้มอเตอร์ไซค์หรือเดินเท้าไปเป็นสะพานเหล็กตรงนี้รู้สึกจะมีทางให้รถยนต์ลงไปได้หรือเปล่าใช่หน้านี้ไม่มีน้ำนะผมจะได้มีหินนะมีหินนี่ใช่เลยครับนี่อ๋อมันเป็นตรงสะพานอย่างนี้นี่เองโอ้โหท่านจับซะหน่อยเจอแล้วแหล่งของมันโอเคผมถ่ายวิดีโอค่อนข้างที่จะชัดเจนนะฮะเดี๋ยวขอลงไปถ่ายในน้ำสักหน่อยนี่เจอแล้วครับคือแหล่งของมันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณนี้ที่เห็นเพื่อนเขาถ่ายโอเคเลยฟิวครับฟิวสำหรับผมแฮปปี้นะฮะมาน้ำตกคลองท่าเนี่ยผมแฮปปี้ถามว่าทำไมแฮปปี้เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมขอโอ้เด็กสายลุยๆชอบในระดับหนึ่งนะเห็นภาพนี่เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันสักหน่อยแน่ แชะน้ำค่อนข้างไม่เยอะนะครับเพราะว่าผมว่าเป็นหน้าช่วงนี้ผมมาเนี่ยกุมภาหน้าแล้งเห็นที่เพื่อนถ่ายภาพอยู่ก็คือถ้าหน้าฝนน่าจะมีน้ำเยอะกว่านี้แต่ระดับน้ำที่เห็นอยู่ก็คือเนี่ยมันมีทางตรงนี้แล้วก็ถ้าเป็นทางคนเดินหรือรถมอเตอร์ไซค์มันจะเข้ามาแล้วก็มันจะข้ามสะพานผมเห็นสะพานตัวนี้ฮะนะครับเห็นสะพานตัวนี้ที่เพื่อนเขาถ่ายกันอยู่เป็นแนวสะพานตรงนี้นะครับโดยไม่รู้ว่ารถยนต์จะเข้าได้หรือเปล่าแต่ที่ถามมาก็คือรถยนต์สามารถเข้าได้ถึงเบื้องต้นนี่ผมยังไม่รู้จะได้ถึงขนาดไหนตอนนี้ก็คือที่เห็นที่เพื่อนเขาถ่ายว่าตรงนี้เป็นแนวของแนวน้ำนี่ฮะแนวน้ำที่ผมถ่ายอย่างเนี้ยเห็นไหมครับก็คือมันเป็นหินนะถามว่าจะติดไหมไม่ติดผมว่าถ้าหน้าฝนต้องดูระดับน้ำนะว่ามันสามารถลุยได้แค่ไหนของผมก็ถ้า10-50 เซนผมว่าน่าจะลุยได้แต่ถ้า80เหมือนฟอร์ดเรนเจอร์แล้วพวกนี้ถ้าน้ำแรงไม่เอานะนี่ผมคุยมาเนี่ยผมว่าผมลุยได้เห็นไหมฮะนี่น้ำระดับนี้คือนี่หน้าแรงอยู่ที่ระดับ20 เซนนะ20 เซนเมื่อกี้เดี๋ยวให้ดูเนี่ยตรงนี้สามารถที่จะ
ถ้าไม่เกะกะชาวบ้านนะลากโต๊ะมานั่งกินกลางน้ำเลย แต่มันเป็นทางสัญจรอย่างเงี้ยเป็นทางน้ำไหลแล้วก็แต่ว่าไม่เห็นภาพนี่ภาพวิวก็คือดังนี้ฟินนะนี่ท่านเจ็มนะครับเจ็มไม่ผิดหวังที่ดันดนมาเพราะผมอยากได้ฟิลอย่างนี้ฟิลรถยนต์เข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาเรื่อยๆพอมันจะมีทางเหมือนกับว่าเขาทำเฉพาะทางมอเตอร์ไซค์ที่เป็นปูนนะครับทางมอเตอร์ไซค์ที่เป็นปูนนี่ผมพาเดินย้อนหลังไปดูนิดนึงมันก็สามารถขับมาได้เรื่อยนะครับส่วนปาล์มของชาวบ้านเขาเลยนะเขาให้ทำแต่หลักๆคือที่เขาทำมาเนี่ยเขาทำเป็นทางปูนเล็กๆขนาดนี้นะครับเพื่อนแต่มันเข้ามาได้เรื่อยๆเมื่อมาถึงสุดตรงนี้มันจะต้องเป็นสะพานสำหรับมอเตอร์ไซค์มันสามารถที่จะขับลงข้างล่างก็ได้นะครับปื๊ดหรือจะไปข้างบนก็ได้นี่ตรงนี้นะครับนี่พอข้ามอันนี้ไปจะเป็นสะพานนึกออกไหมเพื่อนสะพานตรงนั้นเลยผมถึงใกล้ถึงจุดหมายแล้วก็ตรงนี้รถยนต์นี่เลี้ยวขวาลงเลี้ยวซ้ายสิเลี้ยวซ้ายลงไปถามว่าถ้าน้ำช่วงน้ำต้องดูระดับน้ำนะถ้าระดับน้ำไม่เยอะรถกระบะทั่วไปเนี่ยลงได้แต่ถ้ารถเก๋งเนี่ยจบแล้วฮะรถเก๋งไม่รู้ว่ารถเก๋งลุยน้ำได้ลึกขนาดไหนผมไม่รู้ดิก็พิจารณาดูนะครับรถเก๋งไม่น่าจะลุยน้ำได้เท่ากระบะความสูงนะผมไม่แน่ใจต้องพิจารณาดูนะครับเนี่ยตามที่ผมถ่ายเลยแต่น้ำก็คือตอนนี้ไม่ลึกนะครับผมก็มาเอาฟิลชิวๆนะฮะเพื่อนๆแต่จักรยานเนี่ยโละได้ตามสะพานเลยนี่ตรงนี้อ่ะไม่ใช่ทะลึ่งนะถ้าตรงน้ำตกไม่สวยผมยังอยากจะนั่งเนี่ยลากโต๊ะมานั่งทานตรงนี้เลยเดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันได้แค่ไหนยังไงผมว่าได้ฟิลเมื่อกี้รู้สึกกิ่งไม้ลงมาหนึ่งกิ่งนะครับชาวบ้านถามว่ารถยนต์ลงไหมก็ไม่ได้นะไม่ได้ที่จะลงนะฮะเนี่ยจอดแอบยังฟิลที่จะทำของกินดูก่อนแล้วก็ขอไปถึงตัวน้ำตกก่อนนะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปข้างบนเขามากะว่าเนี่ยมาชิลตรงนี้ช่วงกลางวันนี่มื้อเที่ยงเดี๋ยวทำบะหมี่ต้มไข่กินตรงนี้ เดี๋ยวดูก่อนนะครับน้ำเย็นๆแอบข้างได้นะแอบข้างแล้วก็ทำล่มๆเดี๋ยวผมดูก่อนนะเพื่อนๆแฮปปี้ครับชอบแต่ดูก่อนว่าที่นี่มันจะพักได้ไหมเพราะว่าถามว่าเปลี่ยวไหมเปลี่ยวนะครับเดี๋ยวกลางคืนต้องดูแลตัวเองงงเงียวเลยแหละแต่ว่าถ้าได้ฟิลของบรรยากาศผมว่าได้ฟิลนะเดี๋ยวผมไปข้างหน้าต่อนะครับขึ้นไปดูข้างบนมีเป็นทางเป็นหินแล้วก็ทางขึ้นปึ๊บขอปรับกล้องนิดนึงครับผมปุ๊บถามว่าลำบากไหมไม่ได้ลำบากมากนะครับเนี่ยรถสามารถขึ้นมาได้โอเคอ๋อเป็นสวนของชาวบ้านเขานะนี่ด้านขวาเป็นสวนเราต้องรักษาสวนเขาด้วยมันมีทางลัดเลาะอย่างโน้นแต่ว่าเนี่ยทางของโอ้โหบอกยังไงดีอะเดี๋ยวผมขอไปสำรวจพื้นที่ก่อนนิดนึงเรามาครั้งแรกนะครับขอโทษเพื่อนๆแล้วกันเพราะว่าเมื่อขึ้นมาจากด้านหลังตรงนี้ที่ทางที่เพื่อนๆเขาชอบถ่ายให้เห็นไหมเขาถ่ายเห็นแล้วก็เป็นแนวน้ำมันจะตรงไปเรื่อยสำหรับทางของนี่แล้วก็มีสะพานสองนู่นสะพานสองถามว่าลำบากไหมนิดหน่อยตรงนี้นะพอข้ามคลองเมื่อกี้ผมข้ามคลองนั้นนะครับจะมีสะพานเหล็กอยู่แล้วข้ามคลองเลี้ยวซ้ายข้ามคลองเลี้ยวซ้ายมาทำถนนที่เป็นปูนนะครับนี่ถนนที่เป็นปูนเล็กๆเนี่ยถามว่ารถเข้ามาได้ไหมเข้าได้นะพอดีรถสายลุยหน่อยผมว่าไม่มีปัญหา แต่ถ้าสายรถเก๋งมันเนี่ยมันมีเกลี่ยหน่อยแล้วกันนะตามพื้นที่
รู้สึกว่าร้อนๆโอ้โหแล้วก็มาเข้ามาเจอต้นโอ้ยท่านนี่กำลังเข้าไปครับเดี๋ยวก็ถึงก็ว่าถึงที่เลยนะรถยนต์ถึงที่ต้นอะไรอะเนี่ยดอกคูณใช่ไหมที่ผมเคยโพสต์นี่ผมมาเจอผมชอบอะคูณสวยครับสวยดอกเต็มต้นเลยบ้านพี่เขาบอกว่าบ้านพี่เขาตรงนี้เมื่อกี้ที่ผมไปถามดอกคูณเต็มต้นเลยท่านปินพุดไม่รู้จะได้กินข้าวไหมวันนี้เดินถ่ายรูปทั้งวันนะถ่ายเอารูปเอาวิวทั้งวันเลยนี่ก็เข้ามาเนี่ยผมเข้ามาถ้าเห็นเพื่อนก็จะเห็นอยู่ว่าเนี่ยมาจอดอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่คางต้นคูณสายดิบๆนะเดี๋ยวผมดูก่อนถ้าเข้าถึงที่ได้เนี่ยมีโอกาสผมมาพักผ่อนนะถ้ามันสวยงามตามท้องเรื่องจริงโอ้ท่านฟินครับไม่รู้ว่าแต่ทางไม่รู้จะเข้าไปถึงไหนแต่ว่าพี่เขาบอกว่าเข้าไปได้เต็มพิกัดรัสเซียนะเต็มพิกัดรัสเซีย กระบะมันโอเคนะสายลุยกับฟูวิวไม่มีปัญหาแล้วกระบะโอเคนะทางก็ไม่ได้ยากมากแค่ตรงหลังๆเนี่ยจะขรุขระนิดหน่อยแค่นั้นเองขรุขระคือทางทำให้รถมอเตอร์ไซค์วิ่งเป็นหลักรถยนต์ก็ต้องคาบไปนะท่านคาบข้างไปหนึ่งข้างล้อข้างหนึ่งอยู่บนปูนล้อข้างหนึ่งอยู่บนดินนะกุกกักไปบ้างแต่ไม่ได้ถึงขนาดว่าเข้าไม่ได้ผมมาเซอร์เวย์ไว้ให้สำหรับสายที่เขาเข้ามาไม่ถึงตรงนี้เป็นอะไรโอ้เจอแล้วโอ้โหโอ้โหเลยสำหรับผู้หญิงห้องน้ำไม่สะดวกนะครับแต่ของผมนี่ผมมีห้องน้ำของตัวเองผ่านน้ำตกไม่เยอะนะครับท่านแต่ถึงที่รถยนต์เข้าถึงที่เลยครับเข้าถึงที่เลยผมเป็นสายที่เขามาแคมปิ้งกันอยู่ถามผมอนาคตว่าถ้ามีเพื่อนเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าปัญหาคือถ้ามีเพื่อนเนี่ยหน้ามาเค็มไหมปั๊บถ้ามีเพื่อนหน้ามาเค็มไหมปั๊บถ้ามีเพื่อนมาเค็มผ่านครับเราเห็นในรูปถ่ายกับความเป็นจริงไม่เหมือนกันนะเพราะว่าที่เห็นในรูปถ่ายเนี่ยประมาณว่าเห็นเพื่อนเขาถ่ายเป็นรูปอยู่นะครับให้เห็นป้ายนิดหน่อยน้ำตกคลองท่ามมี6 โตนหมายความว่ามี6 ชั้นนะเนี่ยโตนใยนุ้ยนี่กว้างที่สุดอันนี้โตนกระทะสูง2 เมตรกว้าง10 เมตรขั้นบนนั้นอันนี้กว้าง7 เมตรนะครับแอ่งน้ำประมาณ3 เมตรสูงเนี่ยเห็นอยู่แล้วก็โตนบันไดมีทั้งหมด5-6 ชั้นความยาวแต่ละชั้นประมาณ8 เมตรโซนช่องแคบโอปลาด้านบนนะนิยมนำไซมาดักปลาโซนดักไซด้านบนนะครับโซนช่องแคบก็ดักปลากันโซนสายลุงผมคงไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะเพราะว่ามันถามว่ามันเปลี่ยวไม่เปลี่ยวครับเปลี่ยวเลยแหละนะครับเปลี่ยวกลางคืนนี่น่าจะวังเวงแล้วล่ะอุ้ยน้ำโคตรเย็นน้ำโคตรเย็นโอเคโอ้น้ำนี่มีน้ำลึกนะครับน้ำลึกตรงนี้ลึกนะครับฝั่งนี้ตื้นฝั่งนี้ลึกฝั่งนี้ตื้นนะครับฝั่งนี้ลึกฝั่งนี้ตื้นนะครับถามว่าเอาฟิลไหนดีถ้าฟิลมาเข้มเนี่ยมีเพื่อนหลายคนเข้มได้นะแต่เข้ามาค่อนข้างลึกแล้วก็เปรี่ยวครับเปรี่ยวนะครับเราชั้นล่างนะผมไม่ขึ้นชั้นบนเพราะผมไม่ไหวนะครับชั้นบนต้องมีเพื่อนฝูงมาคนเดียวน้ำก็เล่นน้ำได้นะแต่ใครเยอะ
น้ำก็ใสๆอยู่แต่ตะไคร้เยอะถามว่าใส่ปิ้งไหมไม่ได้สายลุยอย่ามา ไม่ได้สายลุยอย่ามาดีกว่าผมว่านะไม่ได้สายลุยอย่ามาเดี๋ยวขอจัดแจงทานข้าวเที่ยงนะครับอากาศดีครับอากาศดีสายเข้มเนี่ยเขาเคยมีสายเข้มมาผมเคยเห็นรูปขึ้นน้องๆเข้ามาตั้งแคมปิ้งนั่งทำที่นอนแนวนี้นะที่เขาเข้มอยู่นะครับเขามีโตมีอะไรที่เขาน่าจะเข้มด้านบนนะครับเพราะว่าด้านล่างเนี่ยนะมีร่องรอยการแคมปิ้งก่อไฟทำมอหินชิลได้นะฮะที่งัวก็มีนะไม่ว่ากันนะครับแต่ก็ของใครก็ของใครแนวใครก็แนวใครนะครับท่านขายกันต่อนะครับ ความบ้าของผมนะดูเลยครับที่นี่ถ้าว่ามันเขาเรียกอะไรห่างไกลนะครับห่างไกลจากถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่จริงไม่มีใครมาอาบน้ำเล่นน้ำกันนะฮะผมว่าแล้วก็วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์วันศุกร์ความบ้าผมดูดิผมมาลดลงมาข้างล่าง อย่าว่ากันนะมันลงมาได้ครับผมดูพื้นที่ลงมาได้นะดูง่ายๆนะครับหลักๆก็เป็นหินนะครับไม่ทรายเป็นหินทรายแข็งๆฐานเล็กๆก็เข้ามานะฮะรถจอดโน้นนะครับแล้วก็ปกติจอดตรงนั้นแล้วก็เขาเรียกอะไรน้ำน้อยแล้วก็เขาเค็มเงินนะถามผมว่าถ้าจะมาเค็มถ้าในกลุ่มเพื่อนชิวๆมาเค็มได้ที่นี่สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันมี2 ขีดนะครับลูกผมหมดติดฮะถ้าว่ามันน้อยเกินไปมันห่างไกลเกินไปผมก็ไม่พาลูกผมมามันค่อนข้างลำบากให้ผมมาคนเดียวค่อนข้างจะเปลี่ยวนะครับเปลี่ยวเกินไปถามอยู่ได้ไหมเปลี่ยวแต่ก็มันมีแค่น้ำตกไงฮะแต่เนี่ยมาเซอร์เวย์แล้วมันถ้ามันไม่ไกลมากนะครับโอเคแต่พอมันไกลมากเราก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยวเกินก็ไม่เอาแค่มาแคมปิ้งนะครับมาแคมปิ้งมาปิกนิกปิกนิกดูผมมาปิกนิกเลยท่านโหดตัดรัดเตรียมเหมือนกันนะดูเลยครับจอดในน้ำเลย ผมที่บ้าเลยน้ำลึกลงไปนะครับน้ำระดับตรงนี้คือที่ผมยืนอยู่หัวเข่านะครับหัวเข่าแล้วก็ลึกลงไปเยอะอยู่นะถามว่าเขาลงมาจอดไหมไม่ลงนะแต่โดยว่ามันเป็นที่เอาลงมาเถื่อนดิบๆอะอย่าว่ากันเดี๋ยวกันแอบไม่มีใครครับไม่มีใครจะถามเขาให้เอารถลงมาไหมเขาไม่ให้ลงมานะเดี๋ยวผมรีบถ่ายคลิปกินแล้วก็ไป เดี๋ยวจะเล่นน้ำถ่ายคลิปกินแล้วก็ไปขอโทษเพื่อนนะเรื่องของเนี่ยพวกนี้ไม่สมควรทำนะครับสิ่งที่ผมทำเนี่ยนะครับเห็นไหมเอารถมาจอดในน้ำเนี่ยมันก็จอดในน้ำนะมันจอดดูมันเห็นแต่มันดึงลงมาในน้ำผมนั่งกินข้าวในน้ำชิลของผมไม่สมควรทำครับตอนนี้ก็วันนี้จะนั่งกินข้าวในน้ำเดี๋ยวผมเล่นน้ำก่อนนะครับเดี๋ยวรอเนี่ยผมจะกินอะไรมื้อเที่ยงตอนนี้ราวๆ 1:00 มื้อเที่ยงผมก็มีราเมงชาชูนะครับราเมงโชยุชาชู2 ห่อเลยผมซื้อไข่มาต้ม1 ลูกเดี๋ยวเพิ่มไข่ต้ม2 ลูกเลยกะเอาไว้อิ่มพุงเลยแล้วก็ถั่วงอกซื้อจากชาวบ้านที่ข้าปากทางนะครับปากทางชาวบ้านซื้อมาก็เดี๋ยวเนี่ยครับลวกถั่วงอกสุกก่อนถั่วงอกเสร็จผมลวกถั่วงอกเสร็จป้าบและอะไรอีกก็ต้มไข่สุกป๊อบเป็นยางตูมผมกะเป็นยางตูมนะฮะเอาไก่สุกป๊อบผมก็ลงชาชูแล้วก็ทานเลยระหว่างที่ผมต้มไข่ผมจะเล่นน้ำนะครับจะได้เย็นเดี๋ยวได้เปลี่ยนผ้ากลับผมว่าผมกินก่อนดีกว่านะดูก่อนแล้วกินนั่งเล่นในตัวนะฮะกินเล่นแล้วก็เดี๋ยวเสร็จก็เปลี่ยนผ้ากลับนะครับลวกชิ้นส่วนป้าโอ้ยช้อนผมลวกแล้วโอเคต้มเดี๋ยวตั้งกล้องหน่อยนะชมฟิวบรรยากาศนะครับฟิวถั่วงอกนี่เอาหมดเลยโอ้โหเยอะอยู่ลวกหมดเลยฮะถั่วงอกของชาวบ้านเนี่ยก็เพาะเองนะผมว่านะขยะก็เก็บไปทิ้งเลยลวกถั่วงอกผมว่ากินกับถั่วงอกอร่อยนะครับชาชูลวกให้นิ่มเลยฮะเดี๋ยวก็ลวกชาชูต้มไข่หอมนะกินกับเอามากินกับชาชูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยฮะผมชอบถั่วงอกเอานิ่มๆ
ขอนิ่มๆวันนี้ก็มีน้ำโค้กง่ายๆครับชิวๆชิวๆอะไรอะนั่งกินในน้ำเดี๋ยวเล่นน้ำในตัวแล้วก็มีชาเย็นนี้ซื้อจากภูเก็ตเลยครับท่าน ถามว่ากลางวันมาเล่นน้ำได้ไหมก็โอเคนะช่วงกลางวันผมแนะนำช่วงกลางวันมากกว่าแต่ใช่มาเข้มเนี่ยต้องเป็นสายที่เป็นชอบเข้มจริงๆนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรมันแค่เล่นน้ำแล้วก็เดินชมน้ำตกอีกหลายชั้นข้างบนต้องขึ้นไปเองนะครับขึ้นทางฝั่งแนวมันจะมีแนวห้องน้ำฝั่งโน้นนะฮะห้องน้ำใช้ไม่ได้นะครับผมแนวห้องน้ำฝั่งโน้นขึ้นไปได้นะครับขึ้นไปทีละชั้นแต่ผมขอชั้นเดียวแล้วกันแต่เปรียวแบบเปรียวเกินมันก็ไม่ไหวนะฮะเปรียวแบบเปรียวสุดๆก็ไม่ไหวนะเดี๋ยวต้มไก่ทำไข่ลวกกินชาชูเล่นน้ำอาบน้ำถามว่าน้ำเป็นยังไงบ้างเนี่ยผมลงมาระดับนี้ตรงนี้ที่ผมเดินลงมาเนี่ยระดับหัวเข่าหน้าแข้งผมนะตรงมืดโน้นน่าจะลึกหน่อยถามว่าผู้ใหญ่โอเคอยู่นะแต่เด็กๆนี่เด็กๆมีที่ตื้นให้เล่นเดี๋ยวมันก็มันไม่ได้มันกว้างดีถามว่าเล่นน้ำได้โอเคไหมโอ้โหโอเคนะผมถ่ายบรรยากาศให้ดูก่อนเนี่ยเล่นน้ำมาเล่นเลยเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าแล้วก็กลับอะไรก็นะครับกินโน่นกินนี่ถามว่ากลางวันผมว่าโอเคนะฮะแต่กลางคืนไม่แนะนำมันไกลหน่อยค่อนข้างจะเปี่ยวมืดลำบากนะครับกลางวันโอเคนี่ผมก็มาเล่นน้ำเอาฟิลสำรวจนะครับท่านถ้าสำรวจแล้วก็ถ้าว่ามันได้ผมก็พักแต่ถ้าไม่ได้ก็เราแค่ปิกนิกนะครับสายที่มาทำชิวๆอะไรต่างๆผมว่าโอเคนะเดี๋ยวดูผมเล่นน้ำพลางๆไว้กันระหว่างรอไข่ต้มกินด้วยเล่นไปด้วยนะประมาณอย่างนั้นนะประมาณอย่างนั้นเราไม่ทิ้งขยะเนี่ยนะเขตที่เราไปเที่ยวผมจะมีถุงมีในรถมีถุงดำด้วยนะแต่พวกนี้ผมใส่ถุงแล้วผมใส่ในรถแล้วก็ไปทิ้งนะครับผมพวกที่ย่อยสลายได้พวกถั่วงอกพวกเปลือกไข่แล้วนี่ไม่มีปัญหานะแต่ถ้าเป็นพวกเขาเรียกอะไรที่เป็นขยะคุณพากลับดีกว่านี่ชาชู2 ห่อนี้ปรุงกลางเลยครับท่านเดี๋ยวจะกินด้วยหม้อเลย นะครับเล่นดุนี่กินด้วยหม้อเลยนะครับเนี่ยไม่ต้องใส่ถ้วยล้างอีกนะโอ้หาพริกมันมีพริกด้วยเดี๋ยวตักใส่ถ้วยครับเอาสุภาพหน่อยขอให้มันเดือดดีๆก่อนนะครับตักใส่ถ้วยกินถั่วงอกไม่มีไข่นะครับขอเดือดปุ๊ดเดือดอย่างดีเลยอากาศดีเพราะว่าเป็นน้ำตกนะสายที่มาเล่นน้ำตกมันไกลเกินไปหน่อยแต่ว่าชาวบ้านเขามาเล่นนะผมเห็นเพื่อนที่เขาถ่ายรูปเขาน่าจะเป็นคนที่อยู่บริเวณนี้นะครับมันสวนยางสวนปาล์มสวนมะพร้าวอะไรประมาณนี้แล้วเขาก็มาถ่ายนะครับรูปถ่ายเขาเล่นน้ำนะครับก็ความเป็นจริงมันก็โอเคนะช่วงกลางวันแต่แล้วช่วงกลางคืนเนี่ยมันน่ากลัวหน่อยผมว่ามืดแล้วล่ะผมก็มาเล่นน้ำฟิวๆเนี่ยผมได้น้ำแล้วหายร้อนเดี๋ยวลองแช่น้ำแล้วก็กินชาชูกินชาเย็นผมแล้วก็เก็บของกลับเพราะว่าผมมาสำรวจพื้นที่ก่อนถ้าพื้นที่เจ๋งผมจัดรอบต่อไปมาเข้มนะครับถามว่ามาเข้มได้เปรี้ยวนิดนึงแต่ถ้าหลายคนมาเข้มแบบหลายคนมากินกันสนุกที่หาพวกAKเนาะแต่ว่าผมว่าเปรี้ยวห้องน้ำก็ลำบากสำหรับคนที่มีห้องน้ำก็ทำนะแต่ใช้ไม่ได้นะครับย้ำเกิดใครจะมานะของอบตก็ทำมาแหละนะครับโอเค
ต้องการบรรยากาศฟิลๆของมันชิลๆรีแลกซ์สบายๆนะครับลมพัดเย็นๆฝนตกก็ชอบนะแต่แค่ว่าเอาฟิลปิกนิกจะลูกมาผมก็จอดรถข้างบนอ่ะแล้วก็เอาเสื่อมาปูปิกนิกเล่นน้ำกินข้าวเนี่ยบนพื้นหินไม่บ้าเอารถลงมาหรอกแต่ด้วยความมาคนเดียวแล้วก็ไม่มีใครนะแต่ถ้าแถวนี้มีเพื่อนๆอยู่ มีคนอื่นอยู่ผมก็ไม่เอารถลงมาหรอกผมส่วนมากจะบ้าๆเป็นเรื่องๆเนี่ยฮะใต้ต้นไม้อย่างนี้ผมก็เนี่ยถ้าเป็นผมก็มีคนอยู่ผมก็เอาเสื่อมาปูเอาเตาแก๊สมาตั้งเตาแก๊สตั้งนี้เอาเสื่อปูตรงนั้นเห็นไหมเตาแก๊สตั้งแล้วก็ขนของที่กินง่ายๆมาทำมานั่งทานเสร็จแล้วก็ไฟเล่นน้ำแต่ด้วยว่าตัวนี้ไม่มีใครผมเลยนี่ท่านทำไมมันก็จอดอยู่ข้างบนนะไม่ได้ลุยอะไรที่นักหนาเฉยด้วยความบ้า พื้นที่เป็นหินค่อนข้างจะแข็งเอาลงมาข้างล่างเลยตรงที่ทานน้ำตรงนั้นก็สามารถที่จะทำกินได้สบายนะถ้าเป็นผมคือพามานะไอ้นั่งกินตรงนั้นนะผมว่าตรงโน้นยังได้ฟิลกับตัวน้ำตกนี้ความรู้สึกเพราะว่ามันทานน้ำไหลเฉยๆเหมือนเรากินนั่งริมน้ำอะไรที่ไหนโอเคท่านเดือดแล้วครับง่ายๆนะครับเวลามาเที่ยวชิลๆกินของง่ายๆแต่ถ้าผมไม่เค็มผมจะชอบทำนะครับทำอาหารมันจะกินได้ฟิลแบบโอ้ท้องฟ้ามีเมฆกับครึ้มๆมาเพื่อนมันเหมือนจะตกแต่ไม่มีแดดด้านมีเมฆด้านลมพัดเอื่อยๆครับเนี่ยเย็นๆชิลมากน้ำเนี่ยมันไหลขนาดนี้มันไม่เยอะไหลเฉยๆนะไม่มีน้ำป่าเลยโอ้สัมผัสสบายฮะถามว่ามาเค็มมันได้นะที่นี่แต่ก็ถ้ามีคนหน่อยบอกว่าลูกสาวผมอะมันติดอย่างถ้าอินเทอร์เน็ตน้อยเขาอยู่ไม่ได้เขาไม่มีอะไรเล่นนะฮะแต่ถ้าตัวนี้อินเทอร์เน็ตตรงนี้2 ขีดมัน2 ขีดเลยก็2 ขีดปั๊บลูกสาวผมไม่ชอบมันไม่เล่นอินเทอร์เน็ตมันเล่นลำบากถ้า3 ขีดถึง4 ขีด 4G ถ้ามีอินเทอร์เน็ตลูกสาวก็สามารถอยู่ได้คือเปิดทีวีเล่นเน็ตโน่นนี่นั่นได้แต่เล่นเน็ตน้อยเนี่ยลูกสาวไม่ชอบก็ไม่ชอบเพราะเขาไม่ชอบที่จะเข้มด้วยถึงทำกินโน่นนี่นั่นแหละแล้วมีเน็ตบางทีพอหลังจากเราทำโน่นนี่นั่นก็ยังได้เล่นเช็ดกับเพื่อนอะไรก็ว่ากันไปบ้างครับผมก็ทำถ่ายฟิลถ่ายรถตัวนี้ไปเรื่อยๆแต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้พื้นที่บางทีเข้าเนี่ยถ้าไปคนเดียวไม่เป็นปัญหานะผมมาคนเดียวแต่ว่าถ้าพื้นที่นี้มาคนเดียวเราไม่น้ำตกอย่างเดียวไม่มีกิจกรรมอื่นทำก็ค่อนข้างจะลำบากอากาศดีนะครับแล้วก็ผมชอบบรรยากาศสไตล์อย่างเงี้ยป่าเขาลำเนาไพรนะครับต้นไม้ชิลของอากาศน้ำตกผมว่าน้ำตกหรือว่าฟิลบึงน้ำอะไรก็แล้วแต่แหละที่มันให้บรรยากาศแบบชิลๆสบายๆจะชอบอย่างนั้นยังไงก็คลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจเพราะว่าคนทำคลิปไปเที่ยวแล้วก็อยากทำคลิปชมแล้วก็
อ่เปิดเผยเส้นทางต่างๆไว้ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับของผมก็ใกล้ๆนะครับไปเรื่อยๆเพื่อนมาได้มาถูกบางคนก็อยากจะเที่ยวแต่ไม่รู้ไปยังไงไปไม่ถูกก็ดูคลิปของหลายๆคนที่เขาทำแล้วก็เดินทางไปตามคลิปของเพื่อนๆก็มันจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้นะอย่างนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับผม